สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ วันนี้เพื่อนผู้ชมผู้ฟังท่านหนึ่งนะครับเขียนเข้ามาหานะครับเออบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เธอเป็นผู้ถูกกระทำแล้วก็อยู่ในภาวะที่ยากลำบากในการรับมือนะครับเธอเขียนมาว่าพี่คะตอนนี้เนี่ยเธอเจอปัญหาเพื่อนร่วมงานมี2อารมณ์นะครับหรือ2บุคลิกนะครับเป็นคนดีนะครับแล้วก็รักผู้ชมผู้ฟังท่านนี้แต่ว่าพอเวลาทำงานแล้วมีความเครียดเนี่ยจะตะโกนดังลั่นใส่นะครับในร้านอาหารที่เธอทำอยู่เวลาเพื่อนร่วมงานซึ่งเป็นผู้อพยพมาจากประเทศที่มีการรบราฆ่าฟันกันและต้องอพยพย้ายมานะครับแล้วก็มาอยู่ในแถบสแกนดิเนเวียนด้วยกันนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ในร้านอาหารเพื่อนของเธอนี้ก็มีตำแหน่งเป็นหัวหน้างานหรือซูเปอร์วิเซอร์ที่คอยดูแลเธออีกทีหนึ่งแต่เมื่อเวลาที่เขาหงุดหงิดในพื้นที่ห้องอาหารที่ลูกค้านั่งรับประทานอาหารอยู่นั้นเพื่อนคนนี้ก็ตะโกนเสียงดังนะครับแล้วก็ด่าว่าทำร้ายจิตใจเธอเนี่ยอยู่เป็นประจำเป็นเวลาผ่านมาถึง2 เดือนแล้วครับ2 เดือนที่เธอพยายามจะแก้ไขเยียวยาให้อภัยเขาแต่มันไม่มีผลเธอก็เลยเขียนมาบอกว่าในพฤติกรรมเหล่านี้มันจะมีวิธียังไงที่เธอจะเยียวยาแก้ไขได้บ้างเพราะว่าเธอก็ถูกกระทำมาถึง2 เดือนต่อเนื่องแล้วเธอก็รับไม่ไหวแล้วการจ้างงานในสแกนดิเนเวียนนั้นก็ให้อัตราการว่าจ้างเจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่ทำงานในร้านอาหารนั้นในอัตราว่าจ้างที่สูงแล้วงานก็หายากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเธอจะทิ้งปัญหานี้แล้วลาออกมันก็จะทำให้เธอและครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นเนี่ยกระทบเดือดร้อนแต่ถ้าเธอจะทนต่อไปเธอก็ทนไม่ไหวแล้วผมก็ได้เริ่มแบ่งปันนะครับจากหลักสูตรฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งแล้วก็การฟังอย่างลึกซึ้งกับเธอนะครับเรื่องแรกที่ผมนำเสนอก็คือเธอสามารถเป็นปากเป็นเสียงให้กับตัวเธอเองได้นะครับโดยไม่จำเป็นต้องรับกระทบเหมือนลูกโป่งถึงแม้จะลูกใหญ่แค่ไหนอัดลมเข้าไปอัดลมเข้าไปอัดลมเข้าไปถึงจุดหนึ่งมันทนไม่ไหวมันระเบิดก็เกิดความเสียหายนะครับถ้าเราเป็นผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับถึงจุดหนึ่งก็จะเกิดความเครียดเป็นโรคเครียดได้แล้วถ้ารักษาไม่หายไม่ดีขึ้นนะครับก็จะสามารถขยายผลไปอยู่ในภาวะซึมเศร้าและลามไปจนถึงเป็นโรคซึมเศร้าแล้วท้ายสุดอาจจะไปถึงการทำร้ายทำลายตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นการเป็นปากเป็นเสียงนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญโดยเบื้องต้นก็แนะนำให้เธอใช้ประโยคแสดงความรู้สึกความต้องการโดยแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่1พูดถึงเหตุการณ์ส่วนที่2นะครับพูดถึงความรู้สึกที่เธอรับรู้จากเหตุการณ์นั้นนะครับแล้วก็ส่วนที่3บอกความต้องการไปยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมให้เธอนะครับว่าสมมุติว่าเพื่อนนั้นชื่อ A ก็แล้วกันนะครับ A ในขณะที่เธอตะโกนด่าว่าฉันลั่นห้องอาหารนั้นนะครับนั่นคือเหตุการณ์2ฉันรู้สึกตกใจฉันรู้สึกกลัวหรือฉันรู้สึกเสียใจบอกให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันมากระทบเราอย่างไรนะครับแล้ว3เขาบอกว่าฉันต้องการให้เธอมีอะไรเนี่ยบอกฉันล่วงหน้าอย่ารอให้โมโหต้องการให้ฉันปรับปรุงอะไรนะครับช่วงพักเบรกหรือก่อนเข้าเริ่มงานหรือช่วงไหนที่เธอสะดวกเธอบอกฉันก่อนแล้วเรามาปรับตัวเข้าหากันนะครับนี่ก็คือข้อที่1คือการเป็นปากเป็นเสียงด้วยการสื่อสารด้วยประโยคแสดงความรู้สึกและความต้องการนะครับหลังจากนั้นเมื่อผู้ชมผู้ฟังท่านนี้นะครับได้ระบายความรู้สึกอย่างลึกซึ้งให้ผมฟังแล้วนะครับเราก็ได้เริ่มจับสังเกตได้ว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยนอกจากจะมีความเกลี้ยกล่อมแล้วยังมีบุคลิกของอารมณ์2บุคลิกด้วยก็คือเวลาปกติก็จะใจดีมากนะครับซึ่งอาจจะมีส่วนหนึ่งไปคล้ายเคียงกับภาวะแมเนียนะครับหรือภาวะการคึกคักจนเกินเหตุของโรคไบโพล่าได้ซึ่งในสแกนดิเนเวียนในยุโรปหรือทั่วโลกในปัจจุบันนี้การที่จะพบที่ปรึกษาทางด้านจิตใจหรือจิตแพทย์นั้นเป็นเรื่องปกติสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำเธอไปอีก3ขั้นตอนนะครับในการทำให้เพื่อนของเธอนั้นสามารถที่จะยอมรับการเจ็บป่วยแล้วก็พบจิตแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาแล้วได้แบ่งปันการฟื้นฟูเยียวยาไม่ได้หมายความว่าเพื่อนของเธอจะเป็นโรคจิตหรืออย่างไรนะครับ
คนละประเด็นเลยเหมือนกับคนไทยเราบางทีมีปัญหาก็ทำไงครับคุยกับเพื่อนไม่ได้ไปหาหมอดูอย่างนี้นะครับทั้งหมดทั้งปวงก็เพื่อช่วยเยียวยาจิตใจให้ดีขึ้นนะครับก็แบ่งการพูดคุยกับเพื่อนเพื่อจะเทคแคร์ดูแลเขาเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนที่รักกันมากนะครับก็แบ่งการยอมรับการเจ็บป่วยแล้วก็เข้าพบจิตแพทย์เพื่อรับการคัดกรองดูแลเยียวยานั้นเป็น3ระดับข้อที่1ครับให้เธอหาจังหวะเวลาที่เพื่อนรู้สึกผ่อนคลายแล้วนะครับจะไม่เข้าไปพูดกันในตอนที่เขาโมโหโทโสรุนแรงนะครับ1หาจังหวะเวลาที่เพื่อนผ่อนคลาย2นะครับสอบถามความรู้สึกหรือชวนเขาพูดคุยถึงสิ่งดีๆที่เพื่อนคนนั้นเขาชอบนะครับเขาก็จะพูดออกมาแล้วผ่อนคลายอยู่ในภาวะที่พร้อมที่จะสื่อสารกับเราเต็มที่แล้วข้อที่3ครับเป็นช่วงยูเทิร์นคือเราถามเขาเลยว่าแล้วในช่วงที่ปกติเธออารมณ์ดีเนี่ยเธอเคยรู้สึกไหมว่าทำไมมันเปลี่ยนแปลงมาเป็นคนที่โมโหฉุนเฉียวรุนแรงตะโกนดังลั่นห้องอาหารหรือที่ทำงานได้ขนาดนี้ถามเขานะครับในข้อที่3นี้ถ้าเขาฉุกใจคิดด้วยฉันแปลกไปนะเราก็เสนอแนะต่อว่าถ้างั้นเราหาตัวช่วยกันไหมฉันรักเธอแล้วก็อยากจะอยู่เคียงข้างเป็นเพื่อนเธอนะเราไปพบที่ปรึกษาทางด้านจิตใจนะครับตามสวัสดิการรัฐที่เรามีหรือในกลุ่มแพทย์ที่เราพอที่จะเชื่อมโยงไปได้แล้วฉันจะไปเป็นเพื่อนเธอนะครับที่จะเข้าไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อรับคำแนะนำอย่าลืมนะครับผู้ชมผู้ฟังครับการที่เราจะยอมเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอดเวลานั้นไม่ได้ช่วยทั้งตัวเราและผู้กระทำให้ดีขึ้นเลยนะครับเพราะอะไรครับ1ตัวผู้กระทำเองเราปล่อยให้เขารุนแรงก้าวร้าวไปเรื่อยๆในภาวะอาการใดๆก็แล้วแต่เท่ากับเราส่งเสริมให้ก็เกิดเสพติดความรุนแรงหรือเสพติดภาวะอารมณ์ที่แปลกแยกเหล่านั้นนะครับในต่างประเทศใช้คำว่า disorder นะครับเราไปสนับสนุนส่งเสริมให้เขาเสพติดในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วมันอาจจะรุนแรงขึ้นตัวเขาเองอาจจะไม่แค่ก้าวร้าวแค่วาจาแล้วอาจจะด้วยการกระทำรุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่ได้รับการดูแลประคับประคองนะครับแล้วก็ใส่ใจจากจิตแพทย์ก็จะมีส่วนช่วยเพราะเรื่องตรงนี้ไม่ได้เป็นอารมณ์วูบวาบและเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องกันมานะครับข้อที่2ก็คือตัวผู้ถูกกระทำเองถ้าปล่อยให้ถูกกระทำย่ำยีไปเรื่อยๆนะครับก็จะเกิดภาวะเครียดไปจนถึงโรคเครียดได้และถ้าแก้ปัญหาไม่ได้อาจจะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าลามไปจนถึงเป็นโรคซึมเศร้าไปจนถึงการทำร้ายตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเรากล้าที่จะเผชิญความจริงในรูปแบบที่เหมาะสมเปรียบเสมือนเพื่อนเราตกน้ำถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นแต่เรากระโจนลงไปช่วยเป็นไงครับตายทั้งคู่เลยในทางกลับกันเราว่ายน้ำเป็นเพื่อนเราตกน้ำแต่เราไม่เคยเรียนรู้การช่วยเหลือคนตกน้ำเราว่ายเข้าไปช่วยด้านหน้าเลยเขาก็คล้องคอเราช่วยหน่อยฉุดกันจมน้ำไปด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงเราจะว่ายน้ำเป็นเราก็ต้องเรียนรู้วิธีช่วยเหมือนที่เมื่อกี้ได้แบ่งปันวิธีการต่างๆไปก็คือถ้าคนตกน้ำเราต้องเข้าด้านหลังเราไปช้อนคอเขาไว้นะครับช้อนคอเขาไว้แล้วลากขึ้นฝั่งอย่างนี้เราก็ช่วยเขาได้แล้วเขาก็ไม่ทำร้ายเราให้จมน้ำไปด้วยกันรวมไปถึงเราอาจจะใช้เทคนิควิธีการอื่นอย่างเช่นโยนห่วงยางลงไปให้ยื่นกิ่งไม้ยาวๆที่แข็งแรงลากเขาขึ้นหรือโยนเชือกลงไปให้เขาหรือแจ้งคนอื่นมาช่วยก็ได้ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้เราทำเพื่อที่จะช่วยกันเยียวยาฟื้นฟูซึ่งกันและกันนะครับแล้วสำคัญที่สุดนะครับในท้ายที่สุดนี้คือต้นใจของเราทำเพื่อช่วยเหลือหรือเพื่อทำร้ายเจตนาจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับในทางกฎหมายเจตนาจะเป็นตัวกำหนดบทลงโทษและการวินิจฉัยเลยนะครับส่วนในทางจิตใจนั้นเจตนาจะบ่งบอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นไปในทางที่สร้างสรรค์หรือเป็นไปในทางที่จะทำลายนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างทุกท่านให้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยกันนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งดีงามที่ได้มุ่งหมายไว้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกท่านครับสวัสดีครับ